สำหรับพ่อค้าชาวอาหรับยุโรปอินเดียถ้าจะมาค้าขายในคาบสมุทรมาลายูจะต้องรอลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมซึ่งจะพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้มายังทิศตะวันออกเฉียงเหนือเรือที่ออกเดินทางจากอินเดียใต้จะมาขึ้นฝั่งประมาณลัติจูดที่ 7-8 องศาเหนือซึ่งจะอยู่ระหว่างจังหวัดตรังและพังงาส่วนในเที่ยวกลับเรืออาจจะต้องแล่นตามชายฝั่งโดยอาศัยลมบกและลมทะเลขึ้นไปตั้งต้นที่จังหวัดพังงาหรือจังหวัดระนองและใช้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะพัดมาในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ในการนำเรือกลับซึ่งจะทำให้เรือสามารถแล่นถึงฝั่งที่อินเดียใต้หรือเกาะลังกาได้แต่หากตั้งต้นที่จุดที่ต่ำกว่านี้เรืออาจจะแล่นห่างออกจากแผ่นดินอนุทวีปอินเดียออกไปเช่นเดียวกับเรือสำเภาจากจีนก็ต้องรอลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อมาค้าขายในไทยและรอลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เพื่อขนสินค้ากลับไปยังประเทศจีนว่าในช่วงแรกของการเดินทางเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงแรกของการเดินทางเลาะชายฝั่งทะเลนะฮะแหล่งโบราณคดีพวกนี้ก็มีอายุประมาณสัก 2,000 ปีที่แล้วการเดินทางตัดข้ามคาบสมุทรเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากนักด้วยเหตุนี้จึงทำให้โอกาสที่จะแล่นเรืออ้อมแหลมผ่านช่องแคบที่มีชื่อว่าช่องแคบมะละกาหรือช่องแคบสุนราในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ยากลำบากในสมัยนั้นเนื่องจากเทคโนโลยีในการแล่นใบยังไม่ดีพอจึงจำเป็นต้องจอดเรือและขนถ่ายสินค้าที่บริเวณสองฝั่งของคาบสมุทรมาลายูแล้วเดินทางทางบกหรือแม่น้ำในแผ่นดินจึงทำให้เกิดเส้นทางลัดคาบสมุทรในพื้นที่ทางบกนี้ในเวลาต่อมาพอหลังจากนั้นเมื่อมีการพบเส้นทางการค้าที่สามารถตัดตรงนะฮะจากตะกั่วป่าไปอ่าวบ้านดอนทำให้แหล่งโบราณคดีที่อยู่ตอนบนหรืออยู่ตอนล่างเนี่ยนะฮะลดความสำคัญลงไปนะครับจากการเดินทางเลาะชายฝั่งทะเลเมื่อมีเส้นทางการค้าที่ค่อนข้างชัดเจนที่สามารถตัดข้ามจากฝั่งทะเลอันดามันไปอ่าวไทยที่ค่อนข้างง่ายก็คือที่ตะกั่วป่าอ่าวบ้านดอนก็ทำให้การเดินทางเนี่ยตัดตรงจากอินเดียใต้นะฮะสามารถตัดตรงนะฮะไม่ต้องเลาะชายฝั่งรอบอ่าวเบงกอลเนี่ยนะฮะสามารถตัดตรงเข้ามายังที่ทุ่งตึกที่เกาะคอเขาแล้วก็ตัดตรงไปยังอีกด้านหนึ่งของฝั่งตะวันออกที่แหลมโพแล้วก็ตัดตรงไปยังแหลมยวนแล้วก็เข้าจีน